โทษนี่เป็นการประเมินของโบราณครั้งแรกของคุณยินดีด้วยที่ได้รับเนตรประเมินเนตรประเมินแจกันปลอมราคา10 หยวนสร้อยข้อมือปลอมราคา100 หยวนภาพวาดปลอมราคา200 หยวนทักษะนี้ไม่เลวเลยจริงน้องสาวตัวน้อยเธอกำลังดูอะไรอยู่หรอฮุยซือหลินอายุ23 ปีมูลค่าหลายร้อยล้านโอ้พระเจ้าสมกับเป็นคุณชาย4แห่งตระกูลซิงเหยาเขามีมูลค่ามากกว่า100 ล้านเลยเหรอฮุยอีเสวียนอายุ25 ปีมูลค่ากว่า100 ล้านพี่ชายทั้งสองของฉันในวัยแค่นี้กลับมีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้มันเหลือเชื่อจริงภาพวาดปลอมสมัยใหม่แต่มีช่องลับซ่อนอยู่ข้างในมูลค่าประเมินค่าไม่ได้ The film was translated and narrated by M Media. เท่าแก่ครับผมเอาภาพวาดนี้ครับคุณหวังเจ้าของแผงขายของเก่าบนถนนสายโบราณภาพวาดนี้50,000ตกลงเท่าแก่หวัง500,000ฉันจะรับภาพวาดนี้ไว้แม่นานอย่างที่เขาว่ากันคงมาทำตกเป็นของผู้ที่ให้ราคาสูงสุดถ้าเธอเสนอแค่นั้นแขกท่านนี้เป็นของเธอแล้วดูเหมือนว่านี่จะเป็นการจัดฉากพี่ชายครับผมคิดว่ามีกฎมาก่อนได้ก่อนนะครับทำแบบนี้มันดูไร้ยางอายไปหน่อยไหมมองขาดเดียวก็รู้เลยว่าเป็นผลงานแท้ของนักบุญภาพวาดอุเท่าชื่อฉันชอบภาพวาดนี้จังไม่ว่าราคาเท่าไรฉันก็จะซื้อเอาแบบนี้ไหมแม่สาวน้อยเห็นแกที่เธอมาถึงก่อนถ้าเธอเสนอราคา500,000ภาพวาดนี้ก็เป็นของเธอเท่าแก่หวังคุณทำธุรกิจแบบนี้ได้ยังไงกันฉันไม่สนเรื่องพวกนั้นหรอกมาก่อนได้ก่อนเข้าใจไหมตราบใดที่แม่สาวน้อยคนนี้จ่าย500,000ได้ภาพวาดอุเท่าชื่อของแทนี้ฉันก็จะขายให้เธอ500,000ฉันเอาที่วันพอพูดให้เงินเธอไปแล้วหนึ่งเธอจะแทงเงิน500,000ไปกับภาพวาดปลอมๆนี้จริงๆหรือเธอเสียสติไปแล้วหรือไงฉันเคยเห็นภาพวาดโบราณของแท้มาบ้างซึ่งส่วนใหญ่จะมีมูลค่าหลายร้อยล้านถนนเส้นนี้จะมีภาพวาดโบราณของแท้ได้อย่างไรกันสองแม่ลูกนั่นพวกเธอไม่มีวิจารณญาณเอาเสียเลยฉันต้องไม่ยอมให้มีการแต่งงานนี้เกิดขึ้นไม่อย่างนั้นตระกูลพวกของเราจะต้องถูกพวกเธอทำลายลงไม่ช้าก็เร็วสองคนนั้นพวกมันกำลังหลอกหนูชัดๆเธอดูไม่ออกเลยหรือทุกคนครับดูให้ดีๆสินค้าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนหรือคืนสินค้าที่ขายที่นี่เมื่อขายไปแล้วไม่ว่าจะแท้หรือไม่รับคืนทุกกรณีนี่บัตรของคุณแน่ใจนะว่าจะไม่เสียใจภายหลังผู้จ้าอะไรแบบนั้นคนทำธุรกิจคงไม่กลับคำพูดตัวเองหรอกนะได้งั้นมาดูกันว่าภาพวาดนี้เป็นของแท้หรือของปลอมหลินจือหวานเธอมาทำอะไรที่นี่เป็นคุณนี่เองดูจากท่าทางที่โดดเด่นของคุณแล้วคุณคงเป็นเพื่อนกับแม่สาวน้อยคนนี้สินะเธอพิ่งซื้อภาพวาดจากฉันไปในราคา500,000คุณอยากจะซื้ออะไรบ้างไหม500,000ลินที่วัน500,000แล้วเธอขอซื้อสิ่งนี้มาเนี่ยนะไม่ว่าพ่อเลี้ยงของเธอจะมีความสามารถแค่ไหนเขาก็ไม่มีทางยอมให้เธอพลาดเงินแบบนี้แน่หลินจือหวานพวกเสียในภาพวาดนั่นใส่ถุงน่องตาข่ายสีดำเหรอดูไม่ออกหรือไงฉันไม่อยากรู้มาก่อนเลยว่าสมัยโบราณจะมีของแบบนี้ด้วยมิน่าล่ะเธอถึงอยากจะฉีดมันทิ้งดูแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นของปลอมใช่ไหมล่ะไม่ภาพวาดนี้เป็นของแท้
หลินจือหวาน การมีพ่อเลี้ยงเป็นมหาเศรษฐีทำให้เธอโง่ไปแล้วหรือไง ถ้า The ภาพวาด film นี้ was เป็นของจริง translated and ฉันจะคุก narrated เข่า by M Media. แล้วเรียกเธอว่าบรรพบุรุษเลย ตกลงตามนี้ คุณพูดเองนะ T1 เธอทำอะไรนะ เป็นไปได้ยังไง หลินจือหวาน เธอฝันกลางวันอยู่หรือเปล่า เธอคงไม่คิดหรอกนะว่าแค่ฉีดมันทิ้งแล้วมันจะกลายเป็นของจริงขึ้นมาน่ะ ผู้หญิงช่างฝันคนหนึ่งก็แค่โชคดีเท่านั้น ที่มีพ่อเลี้ยงรวยก็แค่นั้นแหละ เธอยังฝันหวานว่าจะก้าวขึ้นไปจุดสูงสุดในคราวเดียวอยู่เหรอ ภาพวาดนี้ ภายนอกอาจจะดูปลอม แต่มีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ข้างใน ตอนนี้ ฉันได้คืนโฉมหน้าที่แท้จริงของมันสู่โลกแล้ว ดูสิ ตราประทับและคำจารึกที่มุมขวาบน คือผลงานแท้ๆของอูเต้าจืออย่างชัดเจน ภาพเทพเซียนเหินเวหา ภาพวาดเทพธิดาบดินนี้ นี่มัน นี่มันภาพวาดเทพเหินเวหาของจริงนี่ พี่ชายภาพวาดนี้ มันมีชื่อเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ อูเต้าจิ๋วได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์แห่งการวาดภาพ เมื่อไม่นานมานี้ ผลงานชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า นกและดอกไม้ ขายไปได้ในราคามหาศาล ถ้าหากนี่เป็นผลงานของอูเต้าจิ๋วของแท้ มันจะมีมูลค่ามากกว่า100 ล้านเลยนะ 100 ล้าน น้องสาวตัวน้อยเท่ารวยแล้วล่ะ เจียงเหมยเธอเป็นคนพูดเองนะเมื่อกี้ ถ้าภาพนี้เป็นของจริง เธอจะเรียกฉันว่าบรรพบุรุษ แล้วถ้ามันมีลายเซ็นของ อู่เต้าจือล่ะ ศิลปินระดับตำนานขนาดนั้น ผลงานของเขาจะหาซื้อได้ง่ายย่อๆได้ยังไง ถูกต้องสำหรับเธอแล้ว ภาพวาดนี้มันธรรมดามา ได้ งั้นฉันจะแสดงให้ดู ความมหัศจรรย์ของภาพวาดนี้ หลินจือหวาน ถ้าเธอชอบอยู่ในโลกเพ้อฝันนัก ก็ไปฝันที่อื่นไป อย่าเอาความขาวของตัวเองมาทำให้ขายหน้าตรงนี้เลย เธอจะขายขยะชิ้นนี้ ในราคา100 ล้านนั้นเหรอ เทเลย ฉันจะโทรหาปรมาจารย์ซุน นักประเมินของเก่าอันดับ1ของไห่เฉิงเดี๋ยวนี้เลย เขาจะแชร์เธอเอง แล้วเธอก็จะไม่มีอะไรเหลือเลยสักอย่าง เอาเลยสิ เรียกเขาเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะทำให้เธอแพ้จนไม่มีข้อโต้แย้งเลย แต่ฉันคิดว่า เดิมพันของเรายังไม่ใหญ่พอ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ ถ้าเธอแพ้ เธอต้องคลานออกไปจากที่นี่ และทุกครั้งที่เจอหน้าฉัน เธอต้องเรียกฉันว่าบรรพบุรุษ ได้ ถ้าเธอต้องการแบบนั้น นั้นถ้าเธอแพ้ เธอก็ต้องไปใช้เวลาทั้งคืนกับคนขับรถของฉัน ยังไงซะคนขับรถของฉันก็ ตัวใหญ่และอ้วนท้วน คืนนี้เขาจะได้ออกกำลังกายลดน้ำหนักไปในตัวด้วย เจียมไม่แกกำลังหาเรื่องใส่ตัวนะ อย่าลดตัวลงไปเกลือกกลัวกับเธอเลย ฉันเชื่อว่าภาพวาดนี้เป็นของแท้ งั้นเรามาเดิมพันกันไหมล่ะ ฉันไม่กลัวคุณหรอกนะ ผู้อาวุโสสุนผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินของเก่า เล่นที่วันปรมาจุนมาถึงแล้วข้าเราให้เงิน500,000ของเธอละลายหายไป แล้วไปใช้คืนนั้นกับคนขับรถจากคุณเชิญเธอ ปรมาจารย์ซุน ท่านมาแล้ว เชิญทางนี้ครับ นี่ ภาพวาดนี้ ปรมาจารย์ซุน ฉันว่าแล้ว ภาพวาดนี้ต้องเป็นของปลอมแน่ เล่นที่วันทั้งของเก่าและธุรกิจการต้องอาศัยการสังสมมาหลายชั่วอายุคนคนอย่างเธอที่มาจากจุดต่ำสุดของสังคม และไม่มีสายตาเฉียบคมพอ สุดท้ายก็จะพลานทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เธอบังเอิญได้มาจนหมดสิ้น ปรมาจารย์ซุนยังไม่ได้พูดอะไรเลย พวกคุณจะรีบร้อนกันไปทำไม นี่ ภาพวาดนี้เป็นของแท้ดั้งเดิม
ฉันเพียงแต่นึกเสียดายที่หลังจากอยู่ในวงการนี้มาทั้งชีวิตทำไมวันนี้ฉัน The ถึงเพิ่ง film จะได้ was เห็น translated and ผลงานชิ้นเอกชน narrated นี้ by M Media. อะไรนะนี่เป็นผลงานชิ้นเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ของพวกเจ้าชื่อทุกชิ้นของเขามีค่ามหาศาลและชิ้นนี้ภาพวาดเทพธิดาบอยบินที่ไม่เคยมีมาก่อนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีมูลค่าอย่างน้อย200 ล้าน200 ล้านแม่สาวน้อยเธอจะเต็มใจตัดใจจ้ะภาพวาดนี้แล้วใครให้ฉันได้ไหม ภาพวาดนี้ เป็นของขวัญแต่งงานสำหรับพ่อแม่ของฉัน ดังนั้นมันขายต่อไม่ได้ เธอจะมอบภาพวาดนี้ให้คุณพ่อคุณแม่จริงๆหรือเพื่อเป็นการตอบแทนฉันจะมอบหุ้นกลุ่มบริษัทซิงเหยามูลค่า200 ล้านให้แก่คุณ รีบขอบคุณพี่ชายเธอสิ ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ มันไม่มีประโยชน์หรอกที่ฉันจะยอมรับเธอ เธอยังมีพี่ชายคนอื่นให้ต้องรับมืออีกนะ ถ้าเธออยากจะเข้าตระกูลหัว เธอก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้ เป็นไปได้ยังไง ขยะชิ้นนี้ จะมีค่ามากขนาดนี้ได้ยังไง เจียงเหมยเธอจำได้ไหม ว่าเธอเพิ่งพูดอะไรไป แล้วถ้าเธอฟลุกโฆษณาไปหน่อยจะเป็นไรไป ถ้าฉันไม่ยอมรับเธอจะทำอะไรได้ กล้าตบฉันเหรอ ฉันปลดล็อก ทักษะศิลปะการต่อสู้ระดับเทพเมื่อเช้านี้เอง ฉันมีพลังระดับปรมาจารย์แล้วยายเจียงเหมยคนนี้ ยังคิดว่าฉันเป็นลูกแมวน้อยอยู่สินะ ได้ฉันจะจัดให้ตามคำขอ หมัดหน้าหมู หลินจือหวาน อีก3 วันข้างหน้า ในการแข่งขันยกแข่งไหเฉิง ฉันจะเป็นตัวแทนของกลุ่มซูเพื่อร่วมมือกันถล่มกลุ่มซิงเหยาของเธอ คอยดูให้ดีเถอะ น้องสาววรยุทธ์ของเธอเก่งกว่าพี่อีกนะ จือหวาน เธอทำให้ฉันต้องมองเธอใหม่จริงๆแล้ว พี่ใหญ่ครับ แม้แต่ซีโอเย็นชาอย่างพี่ก็ยอมรับผมแล้ว ผมจะพยายามเอาชนะใจคนอื่นๆ ให้ได้เหมือนกันครับ เอาล่ะ คุณพ่อคุณแม่ยังรออยู่ที่บ้าน ไปเอาของขวัญ แล้วไปกันเถอะ จือหวาน ไม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมหรือค่าที่คุณนำของ ราคาถูกเกรดตลาดนัดแบบนี้มาเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ นั่นสิน้องสาวของสองชิ้นนี้ของเธอคงไม่ใช่ของแพรอฟใช่ไหม พี่ชายทั้งหลาย แล้วภาพวาดที่หนูซื้อมาล่ะคะ ยังเป็นไปไม่ได้สำหรับพี่ที่จะเชื่อใจหนูเหรอคะ นั่นสินะแต่ว่าพี่ใหญ่สวัสดีพี่ใหญ่ลุงโตนี่คือของขวัญแต่งงานสำหรับแม่และพ่อนี่คุณเอาของพวกนี้มาให้พวกเขามันเหรอของแบบนี้เราหาซื้อได้เป็นคันรถทั้งหมดเป็นเพราะพ่อพี่รองพี่เจ็ดทำไมพวกพี่ถึงกลับมากันล่ะก็เพราะพ่อไม่ใช่หรือที่ไปหาคู่ครองที่ไม่น่าเชื่อถือแบบนี้มาฉันเป็นห่วงก็เลยกลับมาดูสถานการณ์คราวนี้เมื่อเรากลับไปแล้วเราจะไม่จับไปไหนอีกมาดูกันว่าใครจะยังกล้ามาโลทรัพย์สมบัติของตระกูลฮิวอี พี่รองพี่เจ็ดดีใจที่ได้เจอพี่ๆนะคะ ถ้าหนูรู้ว่าพี่จะมา หนูคงเตรียม ของขวัญไว้ให้ The พี่นาน film แล้ว was translated ใครอยาก and ได้ของขวัญจากเธอ narrated กันล่ะ by M Media. พี่รองไปกันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ไปกันเถอะ สวัสดีครับพ่อครับนี่คือของขวัญแต่งงานที่หนูซื้อมาให้พ่อค่ะมันคือไซโคหัวใจแห่งมหาสมุทรที่หนูประมูลมาเลยค่ะพ่อคะนี่คือของขวัญแต่งงานของหนูที่มีให้พ่อค่ะมันคือใบมีจากปรมาจารย์ต่างแดนสำหรับใช้จัดการผู้หญิงชั่วร้ายโดยเฉพาะเลยค่ะพ่อกับแม่นี่คือของขวัญที่หนูเตรียมมาให้ค่ะขอให้มีความสุขกับการแต่งงานนะคะ คุณพ่อคะ นี่คือสิ่งที่จือหวาน ได้มาจากถนนสายของเก่าค่ะ ผลงานแท้ของอู่เต้าจือแห่งราชวงศ์ถัง ภาพเทพพยดาเหินเวหา หวังว่าคุณพ่อจะชอบนะคะ ภาพไฟเทียน นี่มันภาพของอู่เต้าจือจากราชวงศ์ถังของแท้เลยนี่ มูลค่ามหาศาลเลยนะเนี่ย อูเต้าจือของแท้ลินที่หวาดไปเอาของแบบนี้มาได้ยังไง แล้วยังเอามามอบให้พ่ออีก
ภาพนี้ผ่านการตรวจสอบโดยปรมาจารย์สุดแล้วค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านของเก่าอันดับหนึ่งของไห่เฉิงต่อให้คุณพ่อไม่ไว้ใจจือหวานก็ควรจะไว้ใจเขาบ้างนะคะ แต่ว่าฉันประเมินเธอตามไปจริง คุณพ่อคุณแม่ นี่คือของขวัญแต่งงานที่หนูมอบให้ค่ะ หนูซื้อมาจากถนนสายของเก่าค่ะ คุณพ่อคะ ลองดูหน่อยนะคะ แล้วดูว่ามันจริงหรือปลอม ๆเล่นเกมนั้นเหรอต่อให้เธอเอาคำตอบมาให้เธอคิดจริงๆหรือว่าพ่อจะทำให้เธอเรื่องนี้พ่อคะพ่อต้องไม่ใจอ่อนกับคุณนอบนะคะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะใช้มันเป็นเครื่องมือต่อรองกับพ่อ พี่ชาย แม้ว่าตระกูลหัวจะร่ำรวยมหาศาล แต่คุณแม่กับหนู ไม่ได้มีความคิดที่จะหวังสมบัติของตระกูลหัวจริงๆค่ะ คุณพ่อคะ คุณพ่อคิดว่ายังไงคะ คุณพ่อลองดูด้วยตัวเองเถอะค่ะ เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้พี่รองทำไมถึงตกใจขนาดนั้นล่ะฉันแค่คิดว่าฉันเห็นเงาจางๆสองเงามังกรและหงส์นี่คือมังกรดำโชคความต้นเพรียวสมบูรณ์ผลสุขของสามีภรรยานับเป็นลามงคลที่มีสมบัติล้ำค่าปรากฏขึ้นบนโลกที่วันถ้าไม่ใช่เพราะประสบการณ์ของฉันเกรงว่าจะดูไม่ออกเลยแหวนยกวงนี้มีที่มาไม่ธรรมดาเลยและดูเหมือนว่าจะเป็นสมบัติจากองค์หลวงนี่คงราคาแพงมากเลยใช่ไหม คุณพ่อคะนี่ก็เป็นอีกชิ้นที่จือหวานได้มาจากตลาดของเก่าเหมือนกันค่ะชิ้นของคุณนะราคาแค่300หยวนเองไม่ใช่เหรอกำไรหยกของคุณนาหลินราคาแค่500หยวน คุณพ่อคะ ถึงแม้ของพวกนี้จะราคาถูก แต่เมื่อกี้คุณพ่อพูดถูกแล้วค่ะ แหวนหยกนิ้วโป้งวงนี้ เป็นของโบราณจากวังหลวงจริงๆ มันมีมูลค่ามหาศาลเลยนะคะกำไรหยกที่หนูให้คุณแม่ ก็เป็นชิ้นเดียวในโลกที่มาจากของสะสมในวังหลวงเช่นกันค่ะ ฉันจะมองคนผิดไปจริงๆต่อให้เธอหาเงินได้แล้วยังไงเธอต้องมีเจตนาร้ายต่อพวกหรือต่อตระกูลหิวของเราแน่ไม่เพียงแต่เธอจะซื้อภาพวาดอุทาวจิตของแท้มาได้แต่ของทั้งสองชิ้นมีอย่างราคาถูกมากอีกด้วยที่วันฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอมีความสามารถด้านการประมวลของเก่าด้วยนานๆเทศกาลยกในอีก3 วันข้างหน้าจังวิธีทางที่ต่างกันย่อมไม่บรรจบกันเธอเข้าใจเรื่องของเก่าแต่เธออาจจะไม่เข้าใจเรื่องหยกและอัญมณีและ แล้วยังไงคะคุณพ่อคะ เมื่อครู่นี้คุณหนูใหญ่แห่งบริษัทสู้ได้ส่งข้อเสนอข้อแต่งงานมานางบอกว่าถ้าเราไม่ยอมตกลงแต่งงานนางจะทำให้เราต้องกลับไปมือเปล่าในงานมหกรรมยุคอีก3 วันข้างหน้าคุณพ่อคะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะงานมหกรรมยุคนี้สำคัญอย่างยิ่งต่อกลุ่มสิ่งเดียวของเรามันเป็นแหล่งวัตถุดิบหลักสำหรับแผนกเครื่องประดับของเราแต่บริษัทสู้ได้ร่วมมือกับบริษัทอื่นเพื่อปิดล้อมเราโดยประกาศว่าจะทำให้แน่ใจว่าเราจะไม่ได้วัตถุดิบได้เลยนั้นมันเกิดไปแล้วผมจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละอย่าได้บังอาจเที่ยวถ้าเราทำอะไรบุ่มบามมันจะยิ่ง The ทำให้ film สถาน was การณ์แย่ลง translated and narrated by คุณ M พ่อคะ Media. ซูเฉียนหนานเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตส่วนตัววุ่นวายหนูไม่แต่งงานกับเธอหรอกค่ะ พวกเรากำลังจนเพราะจริงๆ พ่อรู้เมื่อแหล่งวัตถุดิบเครื่องประดับถูกตัดขาดเราจะต้องจ่ายค่าปรับผิดสัญญาจำนวนมหาศาลแต่ถึงอย่างนั้นหนูก็จะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นอย่างแย่ที่สุดเราก็แค่ล่มจมไปพร้อมกับพวกมัน พี่ชายคะหนูสนับสนุนพี่คะซูเชียนนานคนนี้มีข่าวลือว่าอารมณ์ร้ายและสุขภาพไม่ดีเธอไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมเลย คุณพ่อคะหนูเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการหามาตรการรับมือค่ะ พ่อสนับสนุนลูกซูเชียนนานคนนั้นทำเกิดไปแล้วสัญญาแต่งงานนั้นไม่ได้มีแค่ชื่อของลูกอิสเวียนแต่มันระบุชื่อของพวกเจ้าทั้ง9 คน ทะเบียนสมรส พวกเจ้าทั้ง9 คนล้วนเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อและการมาเรียกร้องเงินไขที่น่าอัปยศเช่นนี้พ่อยอมน้ำลายเสียยินดีกว่าที่จะยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนอกจากว่าจะเป็นคนที่เหมาะสม
ที่ถูกเลือกจากพวกเจ้าทั้ง9 คนให้ไปแต่งงาน คุณพ่อขนูมีคำถามจะถามค่ะ งานมหกรรมหยก ที่คุณพ่อพูดถึงคืออะไรเหรอคะ ตระกูลพวกของเราทำธุรกิจเครื่องสำอางไปละและธุรกิจเครื่องประดับงานมหกรรมอัญมณีดีเป็นแหล่งจัดหาวัตถุดิบประจำปีของเราภายในงานมีทั้งนิทรรศการและส่วนของการพนันหินหยกได้กลับถูกควบคุมโดยทุมโซซึ่งผูกขาดไปเกือบทั้งหมด คุณพ่อขนูมีไอเดียค่ะ คุณพ่องานมหกรรมหยกนี้ มีช่วงการพนันหินหยกด้วย เราสามารถโจมตีผ่านช่วงนั้นได้ค่ะ จือหวาน ในการพนันหินหยก10 ครั้งแพ้ไป 9 ต่อให้เธอตัดหินได้เครื่องประดับหยกออกมา มันก็อาจเป็นแค่ขยะไร้ค่า ต่อให้เธอเหมามาหมดทั้งกอง แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร น้องสาวถึงพี่จะเชื่อสายตาของน้องแต่แม้แต่ปรมาจารย์ระดับแนวหน้าในไฮเชิญก็ยังรับประกันไม่ได้ว่าการพนันหินหยกครั้งนี้จะได้ยกคุณภาพสูง คุณพ่อคะ พี่ชายทั้งหลาย หนูจะทำผลลัพธ์ที่ทุกคนพอใจให้ดูเองค่ะ คำพูดลอยๆไม่พิสูจน์อะไรได้หรอเลิกคุยวัวได้แล้วพี่ชายบอกว่าผู้หญิงมีแต่จะนำความเดือดร้อนมาให้คำพูดจากคนสร้างปัญหาอย่างเธอเชื่อถือไม่ได้หรอ พี่ชายคนนี้อกหักมาหรือเปล่าคะ ทำไมอารมณ์ร้ายจัง พี่รองคะ หนูรู้ดีค่ะว่าคำพูดลอยๆมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น เรามาพนันกันไหมคะ ถ้าหนูแพ้ หนู ลิ้นจือหวาน จะออกจากตระกูลหัวค่ะ แล้วแม่ล่ะแม่ของคุณยังไงล่ะ แล้วชีวิตที่เหลือของฉันจะทำอย่างไร คุณแม่คะ หนูจะอยู่หรือไป ก็ไม่เกี่ยวกับคุณหรอกค่ะ ไม่มีทาง ถ้าลูกสาวฉันอยู่ ฉันก็จะอยู่ ไม่อย่างนั้น ฉันก็จะไปเหมือนกัน ที่วันเธอพูดจาเลวไหลอะไรอยู่เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะพวกครับใครเขานับพวกนั้นเป็นครอบครัวกันพวกที่จ้องจะฮุบสมบัติของตระกูลหัวของผมเนี่ยนะไม่ได้อยากจะพนันหรือได้ฉันจะพนันกับเธอเองเงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขล่ะ ถ้าคุณแพ้ คุณต้องขอโทษคุณแม่กับหนู ต่อหน้าสาธารณชน และยอมรับคุณแม่ของหนูด้วย คือว่ามีแค่นี้เองเหรอฉันนึกว่าเจนี่จะเรียกร้องอะไรที่มาบุภาษีแต่ถ้าเธอสามารถแก้ไขวิกฤตนี้ได้จริงๆยอมรับสถานะของทั้งแม่และลูกสาวนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่วันทำไมเธอถึงพูดเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้ากันล่ะเธอและแม่ของเธอมากับฉันสิ คลังสินค้า ที่วันภายในนี้คือสิ่งที่พ่อเตรียมไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อเป็นสินสอดแต่งงานให้ลูกชายทั้ง9 คนของพ่อในฐานะสินสอดแต่งงานตอนนี้พ่อจะให้ลูกเก็บมันไว้ สิ่งเดิม ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีหลายคนจ้องจะฮุบสมบัติของตระกูลหัวโชคดีที่พ่อได้พบกับซิวโจนี่คือสิ่งที่พ่อเตรียมไว้เพื่อเป็นสินสอดแต่งงานให้ลูกชายของพ่อ The film was ใครก็ได้มานี่หน่อย translated and narrated by M Media. นี่มันไม่ใช่แค่ สินเดิมสำหรับลูกชายหรอกเหรอทำไม ถึงมีเก้าอี้วางไว้2 ตัวล่ะ เพราะว่ามันหนักมากพวกเจ้าต้องเตรียมใจไว้ให้ดี คุณแม่คะ อย่าเพิ่งเสียความมั่นใจไปเลยค่ะ อย่าให้พวกเขาดูถูกเราได้ ยืนหยัดเข้าไว้ เชิดหน้าเข้าไว้ค่ะ นี่คือสิ่งที่พ่อเตรียมไว้ให้ลูกชายของพ่อในฐานะสินสอดแต่งงานนี่สำหรับลูกคนโตอิสเวียนนี่สำหรับลูกคนที่2นี่สำหรับลูกคนที่3หลังจากเห็นสินสอดแต่งงานของพี่ชายทั้งหลายแล้วลูกมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นไหม พ่อแก่แล้ว
และพ่ออยากจะใช้ชีวิตบรรปลายอย่างมีความสุขกับแม่ของลูกจากนี้ไปพ่อตัดสินใจให้ลูกเป็นทายาทของกลุ่มสิงเหยาอย่างไรก็ตามลูกต้องสัญญาเรื่องหนึ่งกับพ่อ อะไรเหรอคะ ตลอดชีวิตของพ่อไม่เคยตัดสินคนผิดจากนี้ไปลูกต้องดูแลพี่ชายทั้ง9 คนของลูกให้ดีสัญญากับพ่อสิ แต่หนูเป็นแค่ผู้หญิงทำไมถึงเลือกหนูคะ เชื่อในการตัดสินใจของพ่อลูกทำได้บัตรใบนี้คือบัตรท่องประธานของกลุ่มสิงเหยาของเราเห็นบัตรนี้ก็เหมือนเห็นตัวพ่อจากนี้ไปมันอยู่ในมือของลูกแล้วน้องสาวพี่แปะชั้นนี้คือที่ตั้งสำนักงานของพี่ชายคนโตเดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่อื่นต่อนะไปกันเถอะ The film was translated คุณหยาง and narrated by M. แผนกเครื่องสำ Media. อางของเรา อาจจะขาดนวัตกรรมไปบ้างในตอนนี้ แต่เรามีรูปแบบการดำเนินงานที่มั่นคง มันไม่น่าจะเพียงพอ ที่จะทำให้คุณยกเลิกการร่วมมือกับเรา CEO หัว ยังกับประธานกลุ่มหยาง เหตุผลเดียวที่ฉันร่วมมือกับคุณก่อนหน้านี้ก็เท่ากับสิ่งเหยาของคุณเป็นผู้นำที่ไร้คู่แข่งในไฮเชิญแต่ตอนนี้กรมโซได้ยื่นข้อเสนอที่ราคาสูงกว่ามาให้แล้วต้องให้ต้องจ่ายค่าปรับจากการผิดสัญญาฉันก็จะไม่จัดหาช่องทางการตลาดให้คุณดีต่อไป คุณหยาง หากคุณมีความต้องการอะไร บอกฉันได้เลยค่ะ ฉันเองก็หวังที่จะแสดงให้คุณเห็นถึงความจริงใจของกลุ่มซิงเหยาของเรา ฉันได้ยินมาว่าประธานผู้สิงเหยาแต่งงานแล้วใช่ไหมแถมยังรับลูกสาวเข้ามาลีอีกคนด้วยถ้าคุณยอมให้เธอมาค้างคืนกับฉันสักคืนฉันจะพิจารณาเรื่องขยายเวลาความร่วมมือของเราออกไปอีกสักพักการปล่อยให้เธอมาค้างคืนกับฉันนั่นมันเป็นการปีนเกลียวเกินตัวของเธอชัดๆฉันสืบมาหมดแล้วเธอเป็นผู้สต็อกเกอร์ที่โรงเรียนมาตลอด3 ปีแม่ของเธอก็เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟถ้าไม่ใช่เพราะว่าเธอปีนไปขึ้นมาหาพวกคนที่เป็นคนชั้นสูงฉันคงไม่ลดตัวไปยุ่งกับผู้หญิงที่มีภูมิหลังแบบนั้นหรอกแต่ถึงอย่างนั้นการได้ลิ้มลองของสดใหม่บ้างเป็นครั้งคราวก็ยังพอรับได้แกคิดว่าแกเป็นใครกันหัวอีเซเรียนฉันได้ยินมาว่าคุณนุ้ยใหญ่ตระกูลซุกกำลังจะแต่งงานกับคุณก็เป็นได้แค่ของเล่นผู้ชายเท่านั้นแหละนั่นเธอก็คือสตอกเกอร์คนนั้นสินะวันไหนเธอเต็มใจจะมาค้างคืนกับฉันไหมล่ะ ฝันไปเถอะ ฉัน คุณหยางที่นี่ไม่ต้อนรับคุณค่ะเชิญออกไปเถอะ ดีคมสิงเหยาพวกคุณทุกคนจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ พี่ชายขนูขอโทษค่ะ ไม่มีอะไรหรอก พี่ชายคุณไปลงกันอย่างกันเขาแล้วแผนกเครื่องสำอางคงจบให้แน่ ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆหรือ ๆนี่เป็นแผนกที่สำคัญมากของพวกเรา แต่สำหรับฉันจือหวานสำคัญกว่า ท่านประธานข่าวที่ว่าการเจรจาของคุณกับคุณอย่างล้มเหลวได้แพร่สะพัดไปทุกกลุ่มบริษัทแล้ว ผู้ช่วยฉันผู้ช่วยของผู้ยี่สุเหวียน แล้วกรรมการอาวุโสกำลังเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉิน อะไรนะ พี่ชาย การประชุมฉุกเฉินนี้ จะมีผลกระทบร้ายแรงไหมคะ ตอนที่คุณพ่อก่อตั้งกลุ่มซิงเหยาเหล่าผู้ร่วมก่อตั้งเหล่านี้คือคนที่ช่วยท่านสร้างอาณาจักรขึ้นมา พวกเขาอยากจะยึดอำนาจมานานแล้ว และแทนที่ผู้นำ พี่ชาย คุณพ่อไปทำธุระต่างเมือง เราไม่จำเป็นต้องไปรบกวนท่าน พาฉันไปด้วยสิ ฉันมีวิธี จือหวาน เธอแน่ใจนะว่าทำได้ คุณหัวฉันได้ยินมาว่าคุณและผู้จัดการอย่างจากบริษัทอย่างคอร์ปอเรทไป ผู้อาวุโสเอผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มซิงเหยา นี่มันบ้าชัด ผู้อาวุโสบีผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มซิงเหยา ๆตอนนี้บริษัทซูคอร์ปอเรชั่นได้ดักขาดอ่อนร่วมมือทั้งหมดกับกลุ่มสิงเหยาของฉันแล้วถ้าเป็นแบบนั้นฉันว่าแผนกเครื่องสำอางก็ควรจะถูกยุบไปได้แล้ว แผนกเครื่องสำอางอยู่ภายใต้การบริหารโดยตรงของฉันมาตลอด เพื่อนร่วมงานของเราหลายคนต่างทุ่มเททำงานหนักมามาก และฉันไม่คิดว่ามันควรจะถูกตัดออก มันจะไม่เป็นอย่างนั้น และทำไมคุณซีอีโอหัวถึงไม่ยอมตกลงตามความต้องการของซูคอร์ปอเรชั่นพี่จะให้แต่งงานกับซูชินาล่ะในเมื่อคุณอยากจะบริหารแผนกนี้ทำไมคุณถึงไล่ผู้จัดการยันไป เธอจะบอกเป็นไหนว่า ฉันควรปล่อยให้น้องสาวจากตระกูลหัวคอยอยู่เคียงข้างเขาหรือ แล้วมันผิดตรงไหนการเสียสละเพื่อบริษัท
เป็นเรื่องปกติธรรมดาถูกต้อง ทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี กลุ่มซิงเหยามาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะเราไม่เคยยอมแพ้ นั่นคือวิธีที่เราประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ในแผนกเครื่องสำอางเด็ดขาด นั้นเราต้องพิจารณาเรื่องการเป็นตัวผู้นำของเรา พวกเราที่เป็นคนดูแลแผนกสำคัญของทุกบริษัท ผู้อาวุโส4ผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มซิงเหยา ต้องการผู้นำที่สามารถนำโปรเจกต์เข้ามา และสร้างความแข็งแกร่งให้พันธมิตรของเรา ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่ใจร้อน และมองการไกลไม่เป็นแบบคุณ ฉันสนับสนุนการเป็นตัว CEO กลุ่มซิงเหยา ผู้อาวุโสดีผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มซิงเหยา มิลจากการโจมตีประสานงานจากซูคอร์ปอเรชั่นกำลังแสดงสัญญาณของความสุ่มถอยถึงเวลาของการปฏิรูปและผู้นำคนใหม่แล้ว เธอหมายความว่าอย่างไง กลุ่มซิงเหยาถูกก่อตั้งโดยพ่อของฉันเพียงลำพัง เธอกำลังพยายามจะก่อรัฐประหารงั้นหรือ คุณมาอะไรนะ ทุกคนคะ ฉันมีวิธีค่ะ คุณ The De film Capolo was translated CEO and หัว ผู้หญิง narrated คนนี้ by เป็น M ใคร Media. หรือว่าเธอจะเป็นแฟนของคุณกล้าได้ยินได้ถึงมาที่การประชุมคณะกรรมการของกลุ่มซิงเหยาเรา นั่น CEO หัวคณะกรรมการกลุ่มซิงเหยาของเรา จะไม่มีวันยอมให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงเด็ดขาด ใครบอกว่าเธอเป็นคนนอก เธอชื่อหลินจือหวาน และเธอเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของเรา ทำไมเธอถึงจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุม ฉันรู้จักกรรมการทุกคนที่กลุ่มซิงเหยาเธอคิดว่าเธอเป็นใครกัน จือหวานเป็นน้องสาวของฉัน และเธอก็เป็นทายาทคนหนึ่ง ของกลุ่มซิงเหยา เท่านี้นะหัวอีเซียนแกกล้าหามีน้อยแบบนี้ มาสมรอยเป็นทายาทบริษัทนั้นหรือ ฉันเป็นน้องสาวของตระกูลหัวจริงๆ และฉันก็เป็นผู้ถือหุ้นของกลุ่มซิงเหยาด้วย เรื่องตำแหน่งทายาทเอาไว้ก่อนเถอะ พวกคุณทั้ง4 คน อยากจะขึ้นเป็นผู้นำกลุ่มซิงเหยาไม่ใช่หรือคะ ฉันไม่เข้าใจซีอีโอหัวต้องสละตำแหน่งให้ใครกันแน่ ตามหลักแล้วควรจะเป็นฉันเป็นผู้ดูแลฝ่ายทรัพยากรบุคคลและบริหารงานทั่วไป และฉันเข้าใจทิศทางในอนาคตของบริษัทได้ชัดเจนที่สุด บริษัทประเภทไหนกัน ที่จะให้รองประธานฝ่ายบริหารขึ้นมารับตำแหน่งสูงสุด ฉันเป็นผู้ดูแลแผนกอัญมณี ดังนั้นควรจะเป็นฉันต่างหากพวกคุณสร้างควรอาวุโสที่สุดก็จริงอย่างไรก็ตามแผนกอัญมณีกำลังเผชิญกับการโจมตีประสานงานจากซูคอร์ปอเรชั่นที่ร่วมมือกับกลุ่มอื่นในการจู่โจมแต่ไปด้วยวิกฤตนี้มันชัดเจนว่าเพราะผู้นำของแผนกนั้นขาดวิสัยทัศน์แต่คนที่มาจากฝ่ายบุคคลและบริหารงานทั่วไปไม่เข้าใจธุรกิจและไม่มีวันผลักดันการเติบโตของทุนบริษัทได้ การได้เห็นบัตรใบนี้ ก็เท่ากับการได้เห็นประธานหัวซิงเหยาด้วยตัวเอง และในเมื่อฉันมีบัตรใบนี้ ฉันก็มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการในวันนี้ และมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สืบทอด ในเมื่อพวกคุณยังตกลงกันไม่ได้ งั้นเรามาแข่งกันอย่างยุติธรรมดีกว่า ใครมีความสามารถคนนั้นก็เป็นคนตัดสิน แม่สาวน้อยเธอเข้าใจการบริหารองค์กรบ้างหรือเปล่านั่นสิเธอเข้าใจแผนกอัญมณีหรือ ใครบอกว่าฉันไม่มีล่ะ อีกไม่กี่วันในงานมหกรรมหยก กลุ่มซูจะร่วมมือกับกลุ่มอื่นๆ เพื่อดำเนินแผนการขั้นสูงสุดในการทำลายกลุ่มซิงเหยา ฉันมีวิธีแก้ไขปัญหาร้ายแรงนี้ค่ะ สมัยนี้การโอ้อวดโดยไม่ดูตามมาตราเรือเป็นจุนแฟชั่นไปแล้วหรือไง ในเมื่อพวกท่านไม่เชื่อฉัน งั้นฉันก็จะวางมันลงบนโต๊ะให้เห็นกันชัดๆ ถ้าหากวิกฤตครั้งนี้จบลงด้วยการสร้างความเสียหายให้กลุ่มซิงเหยา ฉันจะรับผิดชอบด้วยตัวเองทั้งหมด จือหวานเธอเสียสติไปแล้วหรือ เธอเป็นแค่ทายาทที่ไม่มีอะไรติดตัวเลยสักอย่าง เธอจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ ไม่ต้องห่วงครับพี่ชาย ฉันมั่นใจอย่างยิ่ง ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าจะปล่อยให้คนรุ่นใหม่ ได้เห็นความจริงอันน่าเกลียดของสังคม ในเมื่อมีคนเต็มใจจะรับภาระนี้ทั้งหมด มันก็เป็นทางออกสำหรับเราไม่ใช่หรือไงทำไมจะไม่ล่ะตกลง ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลาย ถ้าฉันแก้ไขวิกฤตนี้ได้ พวกคุณทั้ง4 คน จะต้องลาออกไปด้วยความอับอาย อะไรนะ ดีนั่นก็ตามนี้เราจะใช้สัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐาน ฉันร่างเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว ลองดูสิคะ แม่สาวน้อยเตรียมตัวรับภาระหนี้สินไว้ให้ดีละเด็กที่ยิงโซ่และโง่เขลาถึงเวลาที่เธอต้องได้รับบทเรียนแล้วทักเรื่องสัญญาไว้ก่อนประธานหัวสิงเหยาเขามีลูกสาวอีกคนตั้งแต่เมื่อไรกันก่อนหน้านี้เราได้ยินมาชัดเจนว่าเขามีลูกชายแค่9 คนบัตรทองใบนี้จะถูกมอบให้กับคนนอกได้ยังไง ใครบอกว่าเธอเป็นคนนอก
แต่ทำไมพวกเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยจริงด้วยเราไม่เคยรู้เลยว่าประธานหัวมีลูกสาวนอกสมรสนั่นสิ คุณพ่อของฉันได้แต่งงานกับแม่ของจือหวานแล้ว ดังนั้น จือหวานคือลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณพ่อ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามคุณสมบัติของเธอยังเท่งเคินและคำพูดของเธอก็สะเพร่าเธอไม่เหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอด ดูจากนิสัยของเธอแล้ว เธอรู้วิธีที่จะหาทางช่วยให้กลุ่มซิงเหยาผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ในขณะที่พวกคุณเหล่าผู้อาวุโสเอาแต่คิดทั้งวันว่าจะกอบโกยกลุ่มบริษัทไปได้อย่างไร และทำตัวเป็นคนเนรคุณไม่ใช่แบบนั้นหรือคะสัญญาเหล่านี้ที่จือหวานได้เซ็นเอาไว้ เธอตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับพวกคุณอย่างยุติธรรมอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะเรื่องการกระทำลับหลังของพวกคุณแอบทำงานอยู่เบื้องหลังร่วมกับซูเฉียนหนานแห่งกลุ่มซูพยายามที่จะทำลายฉันและคุณพ่อแล้วแบ่งเค้กกลุ่มบริษัทกันไม่ใช่แบบนั้นหรือ ถึงอย่างนั้นแผนกเครื่องสำอางก็ต้องถูกยุบถูกแล้วถ้าไม่มีช่องทางของทุกอย่างคุณจะบริหารยังไง CEO หิวความพยายามของคุณมันไร้ความหมายสิ้นดีนั้นเรามาเพิ่มเงื่อนไขในสัญญาอีกข้อกันเถอะ The film หาก was วิกฤตครั้งนี้ไม่สามารถ translated แก้ไขได้ and narrated ตำแหน่ง by CEO M ของคุณ Media. ก็ต้องลาออกไปอย่างหน้าไปเช่นกัน ไม่เป็นไรหรอกพี่ชายคะฉันมาแล้ว ทุกคนเขาวันนี้ฉันมาที่นี่ ไม่ใช่แค่เพื่อเซ็นสัญญา แต่เพื่อทำตามคำสัญญา ฉันจะนำแผนกเครื่องประดับของกลุ่มซิงเหยาให้พ้นจากสถานการณ์ลำบากนี้ และฉันก็จะช่วยแผนกเครื่องสำอางให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งด้วย แม่หนูเธอยังอ่อนหัดเกินไปหน่อยนะที่นี่คือที่ประชุมคณะกรรมการเธอต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูดออกมาในส่วนของแผนกธุรกิจต่างๆหากเธอไม่สามารถช่วยให้ธุรกิจเครื่องสำอางฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เธอจะรับผิดชอบอย่างไรเธอจะแบกรับหนี้สินทั้งหมดไว้เองด้วยหรือเปล่าอย่าคิดว่าการพึ่งพาหิวซิงเหยาจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นหากกลุ่มบริษัทอยู่ในภาวะวิกฤตหนักจริงๆแม้แต่ตัวหิวซิงเหยาเองตัวเล็กนั้นก็คงเกินกว่าจะรับไหว ฉันเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ นี่คือ สูตรลับโบราณสำหรับการดูแลผิว พี่ชายคะ ก่อนหน้านี้พี่เคยบอกว่าแผนกเครื่องสำอางของบริษัท ขาดเอกลักษณ์และนวัตกรรมทำให้ยากที่จะกระตุ้นยอดขาย ลองใช้สูตรนี้ดู เมื่อลูกค้าได้ลองใช้ผลลัพธ์จะต้องยอดเยี่ยมแน่นอน นี่คือหลักฐานของเราด้วยภาพลักษณ์แบรนด์ที่แข็งแกร่งและแคมเปญการตลาดที่มั่นคงเราจะสามารถทำให้แผนกเครื่องสำอางของเรากลับมารุ่งเรืองอีกครั้งได้อย่างแน่นอน รายการสำคัญนี้ ทุกรายการดูธรรมดามาก แต่เมื่อนำมารวมกัน มันดูเหมือนจะมีพลังชีวิตที่ไม่สิ้นสุดจือหวานขอบคุณนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับวิธีนี้บ้าง ไปกันเถอะพี่ชายในงานเทศกาลหยกครั้งนี้ฉันยังมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ด้วยนะ นี่จะปล่อยให้พวกเขาไปใช้หรือไม่ต้องพูดถึงแผนกเครื่องสำอางหรอกแค่นี้สิ่งของแผนกเครื่องประดับอย่างเดียวก็มาพอจะฝังใจเด็กนั้นได้แล้วเราไม่ได้มีข้อตกลงกับคุณหนูใหญ่ตระกูลโซหรอกหรือตระกูลโซกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นดังนั้นเราไม่มีทางพลาดสำหรับพวกเราการเลือกทางที่ถูกต้องคือสิ่งที่สำคัญที่สุดท้ายที่สุดแล้วการเลือกทางเดินที่ถูกสำคัญกว่าการทำงานนะกลุ่มซิงเหยาไม่ช้าก็เร็วจะต้องกลายเป็นของเราที่วันพอได้ยินจากอิเซบีมาว่าลูกมีความสามารถไม่น้อยเลยในการรับมือกับกรรมการเหล่านั้นแต่พ่ออยากจะเตือนลูกไว้อย่างหนึ่งลูกต้องระวังน้องชายของพ่อไว้ให้ดีคิวโฟคุยเขาถือหุ้นของบริษัทอยู่10%และยังต้องการร่วมมือกับทุมโซเพื่อประชากโจมตีกลุ่มซิงเหยาและยึดบริษัทไป ไม่ต้องห่วงครับคุณพ่อ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้พวกเขาทำสำเร็จ หากเขาต้องการสมคบคิดกับคุณนอเพื่อยึดกลุ่มซิงเหยานั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาดอีกอย่างโฮตันเจจะยกเลิกสถานการณ์รับบุตรบุญธรรมของพี่ชายทั้งดาวคนของลูกโดยวิธีนี้ตอนนี้ลูกก็สามารถทุ่มเทได้อย่างเต็มที่แล้วบัตรใบนี้ไม่มีวงเงินจำกัดคิดสิว่าพอให้เงินลูกไว้ใช้จ่ายไปเดือนก็แล้วกันหากยังไม่พอพ่อจะโอนบ้านและรถพวกนี้เป็นชื่อลูกด้วย ไม่ ฉันหมายถึงนั่นมันเกินไปหน่อย ลูกคือลูกสาวคนเดียวของซิวโจและตอนนี้ลูกก็เป็นลูกสาวของพ่อด้วยเช่นกันทุกสิ่งที่พ่อมีไม่ช้าก็เร็วก็จะเป็นของลูกเรื่องแค่นี้เองลุยให้เต็มที่เลย งานประชุมหยก สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คืนนี้การร่วมมือกับซัพพลายเออร์ของเรา น่าจะเรียบร้อยเกือบหมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้เราจะเข้าสู่กิจกรรมหลักของเรานั่นคือการประมูลหยกครับ เราจะใช้รูปแบบการประมูลในวันนี้
มาเริ่มกันที่รายการแรกของค่ำคืนนี้กันเลยครับ จือหวานมาเริ่มกันเถอะ หากย้ายเด็กนี่สามารถใช้การประมูลยกครั้งนี้ช่วยพวกเราให้พ้นจากสถานการณ์ลำบากได้นั้นฉันคงประเมินเธอตามไปจริง ยกชิ้นนี้เป็นแร่ประกอบของยกแก้วเกศจักรพรรดิดูจากลวดลายบนพื้นผิวแล้ว มีโอกาสสูงมากที่จะได้ของดี ราคาประมูลเริ่มต้นที่ 30,000 การเสนอราคาแต่ละครั้งต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10,000 เริ่มการประมูลได้ครับ ฉันเสนอ 40,000 50,000 ๆพี่ชายหินก้อนนี้ดูดีนะ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน จือหวาน เธอคิดว่ายังไง ไม่ ฉันไม่คิดว่าหินก้อนนี้จะดีหรอกนะ แต่นี่เป็นแร่ที่เกี่ยวข้องกับหยกเนื้อน้ำแข็ง ดูที่ลวดลายพวกนี้สิ มีความเป็นไปได้สูงมาก ไม่ เชื่อฉันสิ หินก้อนนี้ไม่ดีจริง หลินจือหวาน เธอไม่รู้จักของดีเลยจริงๆ หินก้อนงามขนาดนี้ ฉันว่าตระกูลหัวของเธอ ถึงคราวล่มจมแล้วล่ะ ฉันประมูลที่ 100,000 100,000 ครั้งที่ 1 100,000 ครั้งที่ 2 100,000 ครั้งที่ 3 ปิดประมูล ยินดีด้วยครับคุณเจียง ขอบคุณทุกคนค่ะ เล่นที่วันเธอสามารถช่วยกลุ่มสิงเหยาได้จริงๆหรือ ๆ อย่าเพิ่งร้อนใจไปเลยพี่ชาย นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น สำหรับยกชิ้นที่ 2 นี้ น่าผิดหวังไปสักหน่อย ราคาประมูลเริ่มต้นที่ 5,000 การเสนอราคาแต่ละครั้ง ต้องไม่ต่ำกว่า 1,000 ราคาเริ่มต้น ยกดำเกรดสูงสุด มูลค่าของมันประเมินค่าไม่ได้ หินก้อนนี้ ดูไม่ธรรมดาเลย หินก้อนนี้ดูมันจะเป็นเมืองที่ถูกขุดไปนานแล้ว เป็นแค่หินทิ้งยกและอัญมณีของจริงถูกขุดไปนานแล้ว จริงด้วย หินแบบนี้ไม่มีทางมีเครื่องประดับอยู่ข้างในหรอก ไม่ พี่ชาย เราซื้อก้อนนี้กันเถอะ แน่ใจหรือ พี่ชายเธออย่าแบบนี้ มีแต่คนที่ดูไม่เป็นเท่านั้นแหละที่มองว่าเป็นสมบัติ พี่ชายทั้งหลายเชื่อใจฉันเถอะ หินก้อนนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราต้องซื้อมันให้ได้ หัวอีเสวียน นี่คือวิธีที่คุณพาคนนอก มาทำตัวขายหน้าเหรอ จริงไหมล่ะยายสตอกเกอร์ มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนั้นกับน้องสาวของฉัน ฉันเชื่อใจเธอ หินก้อนนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อ ได้ งั้นฉันจะเล่นสนุกกับเธอด้วยคน ฉันเสนอ 50,000 ได้ 50,000 คุณหนูใหญ่ตระกูลซูนี่ใจปั้มจริงๆ 50,000 ครั้งที่ 100,000 1 200,000 300,000 500,000 500,000 คุณหนูใหญ่ตระกูลซูเสนอราคาที่ 500,000 ครับ มีใครเสนอสูงกว่านี้ไหมครับ จือหวาน ราคาอยู่ที่ 500,000 แล้ว นี่มันก็แค่หินไร้ค่า พี่ชายคะ เราต้องชนะการประมูลครั้งนี้ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม 1,000,000 จือหวาน หินไร้ค่านี่ เธอแน่ใจนะว่าจะทุ่มเงิน1 ล้านซื้อมา พี่ชายคะ ไม่ต้องกังวล ซื้อมาในราคา 1,000,000 แล้วมูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น100 เท่าในพริบตา หัวอีเสวียน ฉันนึกว่ายายสตอกเกอร์คนนี้ จะมีลูกเล่นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจซะอีก ใครจะไปคิด ว่านางจะวิ่งเข้ามาละลายเงินเล่นเฉยๆ พวกเพ้อฝันพวกนี้ นี่มันอะไรกันจริงๆ เสนอราคา 1 ล้าน เพื่อก้อนหินไร้ค่าชิ้นนี้นะเหรอ เธอคิด The เจ้า film ลิง was ลิงหรือว่า translated ฉันจะยอม and narrated ปั่น by ราคาแข่งกับเธอต่อไป M. น่ะ หลินจือหวาน คุณหนูใหญ่สู้ของเรา คงไม่ประมูลสู้แล้วล่ะ เงินล้านนั้น เธอเอาไปจ่ายเองเถอะ ปรมาจารย์สายตาคุณเฉียบแหลมจริงๆ ทำไมคุณไม่ลองดูให้ดีๆล่ะ สำหรับหินขยะแบบนี้ ยังมีโอกาสแม้แต่นิดเดียวไหม ที่จะมีหยกมูลค่ามหาศาลอยู่ข้างใน ก็จริงมีความเป็นไปได้เล็กน้อย ที่จะพบหยกดำนิ้วแก้ว แต่มันก็น้อยมาก ยกดำเนื้อแก้วเนี่ยนะ ถูกต้องหยกดำนิ้วแก้ว
มันหายากมากแม้แต่ชิ้นกะลาเท่าหัวแม่มือก็ยังมีค่ามหาศาลถ้าหินก้อนนี้ ถ้าหินก้อนนี้ สามารถทะยกสีดำเกรดจักรพรรดิได้ละก็ มูลค่าของหินดิบก้อนนี้ คงประเมินค่าไม่ได้เลย คงประเมินค่าไม่ได้ จือหวานสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงหรือ หลินจือหวาน เธอเป็นพวกสตอกเกอร์จริงๆ ถึงตอนนี้ เธอก็ยังดื้อรั้นไม่เลิกหัวอีเสวียน ฉันก็นึกสงสัยอยู่ว่า ตระกูลหัวมีอะไรดี ที่ไหนได้คุณพาคนเพ้อฝันที่ไม่มีความรู้อะไรมาด้วย อย่างไรก็ตาม ฉันจะให้โอกาสพวกคุณ อีกสักครั้ง ทะเบียนสมรส วันนี้ฉันจะใช้สัญญาแต่งงานฉบับนี้ ให้พวกคุณทั้ง9 คน มาเล่นสนุกกับฉัน แล้วถึงตอนนั้น กลุ่มซูของเรา จะยกเลิกการปิดล้อมทางการค้าและเปิดทางลอดให้กลุ่มซิงเหยาของคุณทายาททั้ง9 คนของตระกูลหัวต้องตกต่ำกลายเป็นของเล่นให้กับคุณหนูใหญ่ซู น่าสนใจจริง พี่ชายซูชินนั้นคนนี้ทำขึ้นไปแล้วฉันจะไปฆ่ามัน อย่าทำอะไรวู่วามเลย จือหวาน สิ่งที่เธอเพิ่งพูดเกี่ยวกับหินก้อนนี้ ที่ว่ามันมีค่ามหาศาลน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นมันก็สามารถช่วยกลุ่มซิงเหยาให้ผ่านพ้นปัญหาบางอย่างไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีคำว่า ถ้า หรอก พี่ชายคะ เชื่อใจฉันเถอะ ๆ 1 ล้านครั้งที่ 3 ขายแล้ว ยินดีด้วยค่ะ คุณผู้หญิง คุณได้ประมูลหินดิบก้อนนี้ไปแล้ว ในราคา1 ล้าน เอาล่ะ เรามาต่อกันที่ช่วงการตัดหินกันเลย หิน2 ก้อนแรก สามารถตัดฟรีได้ทั้งคู่ โดยใช้เครื่องมือของเรา ฉันไปก่อนนะ ถ้าหินก้อนนี้เคยให้เห็นอยู่ข้างใน คุณเจียงถ้าคุณจะกินเนื้อ อย่างน้อยก็แบ่งน้ำซุปให้พวกเราได้ชิมบ้างสิ ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่มัน เป็นไปไม่ได้ การพนันหินหยกก็คือเรื่องของโชคล้วนๆ อย่ามองข้ามภาพรวมเพียงข้อผลประโยชน์เล็กน้อย ฉันอยากจะเห็นนัก ว่าของที่หลินจือหวานเลือกมา จะออกมาเป็นยังไง เศษหิน ที่คุณเห็นเป็นสมบัติล้ำค่า คุณนี่ช่างฝันเฟื่องจริงๆ ถ้าก้อนนี้สามารถผลิตหยกดำเกรดจักรพรรดิเนื้อแก้วได้ ฉันจะกินเศษหินพวกนี้เข้าไปทีละชิ้นเลย ตกลงตามนี้ ซูเฉียนหนาน ถ้าเศษหินนี่ ผลิตหยกออกมาได้จริงๆ หยกดำเกรดจักรพรรดิเนื้อแก้ว เธอจะต้องเป็นคนกินเศษหินนี้เข้าไปเอง แล้วถ้ามันไม่ได้ล่ะ งั้นฉันก็จะ ได้ ฉันจะไว้หน้าคุณสักครั้ง มันก็แค่หินดำก้อนหนึ่งพี่ชายฉันบอกคุณตั้งนานแล้วเล่นที่หวานคนนี้เชื่อถือไม่ได้ คุณก็ไม่ยอมเชื่อฉัน ซูเฉียนหนานอย่าเพิ่งรีบได้ใจไปหน่อยเลยคำเดิมพันของเรายังคงอยู่ใช่ไหม แน่นอนว่าต้องเป็นไปตามนั้น ปรมาจารย์ตรงได้โปรดช่วยดูให้หน่อยครับ นี่มันอะไรกัน นี่มัน The film was translated and narrated by M Media. นี่มันดูเหมือนจะเป็นหยกดำในแก้วเกรดจักรพรรดิฉันอยู่ในวงการหยกมาหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วชีวิตนี้ของฉันคุ้มค่าจริงๆ อาจารย์ พูดให้ชัดก่อนจะตาย อาจารย์ตรง อาจารย์
เร็วเข้าใครก็ได้มานี่ทีหามปรมาจารย์ตรงออกไปแล้วพาไปหาหมอเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า หลินจือหวาน เธอทำอะไรกับอาจารย์ตง ฉันทำอะไรลงไป คุณหนูใหญ่แทนที่จะกังวลเรื่องนั้น คุณควรคิดเรื่อง วิธีที่จะกินเศษหินนั่นเข้าไปดีกว่านะ มันก็แค่หยกดำต่อให้เป็นเกรดจักรพรรดิเนื้อแก้ว แล้วยังไงล่ะ เธอจ่ายไป1 ล้าน และอาจจะไม่ได้ทุนคืนด้วยซ้ำ คุณหนูซู คุณประเมินมันต่ำเกินไปจริงๆ แค่หินก้อนเดียวนี้ ก็มีมูลค่ามากกว่า100 เท่าแล้ว นั่นเป็นเรื่องจริงฉันเองก็อยู่ในวงการยกมาหลายปีเช่นกันยกดำแนะนำแข่งก็ว่าหายากแล้วแต่ยกดำเนื้อแก้วเกรดจักรพรรดินี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเกรงว่ามันอาจจะมีราคาสูงหรือจำประมวลไม่ได้ แล้วยังไง มันก็แค่หยกที่ประเมินค่าใหม่ได้ชิ้นหนึ่ง และมันก็ยังไม่สามารถแก้ไขวิกฤตการณ์ของกลุ่มซิงเยาได้ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ คุณหนูใหญ่ ทุกคนยังจับตามองอยู่เลยนะ ส่วนหินบนพื้นก้อนนี้ จะเก็บไว้หรือจะเอาไว้เป็นมื้อเย็นดีล่ะ หลินจือหวานเธอจะลำพองใจไปทำไม กล้าเดิมพันกับฉันไหมล่ะ มาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ระหว่างเราใครที่ประเมิน มูลค่าหยกได้สูงกว่าเป็นฝ่ายชนะ ได้ฉันจะเดิมพันกับเธอ แต่การเดิมพัน มันไม่ควรจะจบลงง่ายๆแบบนี้ แล้วเธออยากจะเดิมพันด้วยอะไร ถ้าฉันแพ้ ฉันจะปาดคอตัวเอง และสละสถานะทายาทกลุ่มซิงเหยาของฉัน ถ้าเธอแพ้ ไม่เพียงแต่เธอต้องทำตามเงื่อนไขเดิม แต่เธอต้องยกเลิก การปิดล้อมทางการค้าวัตถุดิบของกลุ่มซิงเหยาและมอบหุ้น 60% ของกลุ่มซูให้ฉัน นั่นมันบัตรทองของประธาน กลุ่มซิงเหยาฮูซิงเหยาถึงกับมอบมัน ให้กับคนนอกคนนี้เนี่ยนะ เธอกล้าที่ยืนในถึงใช้บัตรทองของประธานกลุ่มซิงเหยามาเดิมพันกับคุณหนูใหญ่ตระกูลสู้นั่นมันความโอหังชัด มาต่อกันที่การพนันหินหยกกันเถอะ ๆลินที่วันเธอกล้าใช้บัตรทองของประธานกลุ่มซิงเหยามาวางเดิมพันจริงๆหรือ จือหวาน เธอจะแข่งพนันกับซูเฉียนหนานจริงๆหรือ ไม่ต้องห่วงครับพี่ชาย คืนนี้ฉันจะทำให้เธอ พินาศย่อยยับ ดูเหมือนความตื่นเต้นที่นี่ จะพุ่งสูงถึงขีดสุดจริงๆ งั้นเรามาเริ่ม การประมูลชิ้นถัดไปกันเลย เอาละหินดิบก้อนนี้ ถูกขุดขึ้นมาจากเมืองยกที่ใหญ่ที่สุด ในอาณาจักรทางใต้ ราคาประมูลเริ่มต้นที่500,000 600,000 700,000 คุณหนูซูยกชิ้นนี้ดูใช้ได้เลยนะ ลองดูสิ ฉันศึกษาศิลปะเรื่องหยกมาตั้งแต่เด็ก ยายหลินจือหวานนั่นจะมีปัญญาอะไรมาแข่งกับฉัน เห็นดิบก้อนนี้ ฉันมองปาดเดียวก็รู้ว่ามันต้องเป็นสมบัติชิ้นใหญ่แน่ ฉันขอประมูล1 ล้าน 1 ล้าน จือหวาน ซูเฉียนหนานเสนอราคาไป1 ล้านแล้ว เธอจะไปต่อไหม ไม่ต้องห่วงครับพี่ชายหินก้อนนี้ไม่คุ้มค่าหรอก ลินที่วันซูเชียนนั้นอาจจะมีนิสัยแย่แต่ถ้ามีความเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องประดับและยกเป็นอย่างดีสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครูเป็นเพียงพระโชคช่วยแต่โชคไม่ได้อยู่ข้างเธอเสมอไปหรอกฉันว่าเธอคงเสียสติไปแล้วแน่ พี่ชายคนที่ 7 คอยดูให้ดีเถอะ วันนี้ฉันจะเอาหุ้น 60% ของกลุ่มซูมาให้ได้ เอาละต่อไป รายการประมูลถัดไป ราคาประมูลเริ่มต้นที่500,000 700,000 800,000 1 ล้าน ขายแล้วยินดีด้วยค่ะคุณซู เอาละรายการถัดไป 800,000 1 ล้าน 1 ล้าน 100,000 2 ล้าน 2 ล้าน หลินจือหวาน หินดิบที่สำคัญที่สุดของการประมูลครั้งนี้ ฉันกวาดซื้อไปหมดแล้ว เธอจะเอาอะไรมาสู้กับฉัน งั้นเหรอ ก็คงต้องรอดูกันต่อไป คุณหนูซูนั้นขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยแล้วกัน ที่ชนะกลุ่มสิ่งเหยา The film was แถมยังได้อนุชายก็คนมาครองอีก and narrated by M Media. ยินดีด้วยนะคุณลูโซลินที่วันเฮนรี่ยังนี่คือช่องวาระวาเธอกับสังคมจันทร์ส่งต่อให้แม่ของเธอจะไปก่อมหาเศรษฐีได้ แล้วมันจะมีค่าอะไร เอาละมาต่อกันที่ รายการถัดไป นี่ มีอะไรเหรือจือหวาน พี่ชายคะเราต้องซื้อ หินดิบล็อตนี้ให้ได้
แต่ตามกฎแล้ว หินชุดสุดท้าย มักจะเป็นกองที่ไร้ค่าที่สุด พี่ชาย เอาล่ะ ฉันเชื่อใจเธอ คุณหนูซู ฉันว่านางโง่ลินจือหวาน คงเสียสติไปแล้วแน่ ทุกคนทำรู้ดีว่าของชิ้นสุดท้ายในการประมูลก็เป็นแค่กองขยะแต่คนนี้กลับพูดว่าอยากจะเมาซื้อทั้งหมด ๆ พวกคนชั้นต่ำก็เป็นแบบนี้แหละ จะทำยังไงได้ล่ะ ไม่ต้องห่วง ในเมื่อเธออยากได้มันนัก พวกเราจะไม่ทำให้มัน ง่ายดายสำหรับเธอหรอก ทำได้ดีมากคุณหนูซู ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ต่อไป ตอนนี้เราได้ มาถึงช่วงสุดท้ายของการประมูลแล้ว หิน2 ล็อตสุดท้ายนี้ ล็อตแรกประกอบด้วยหินดิบ5 ก้อน ราคาประมูลเริ่มต้นที่ 100,000 ฉันประมูล1 ล้าน หินพวกนี้ เอามาไว้แค่ให้ครบรายการประมูลเท่านั้นแหละยายนี่กล้าประมูลตั้ง1 ล้านเลยเหรอ ถ้าไม่เสียสติไปแล้ว เธอจะเอาสถานะทายาทกลุ่มซิงเหยามาเดิมพันกับคุณซูได้ยังไง ยังไงเธอก็แพ้แน่ เธอแพ้แน่ ฉันประมูล5 ล้าน หลินจือหวาน ฉันซื้อกองหินดิบเกรดพรีเมียมไปหมดแล้ว ส่วนหินที่เหลือพวกนี้ ฉันจะเล่นสนุกกับเธอหน่อยแล้วกัน คุณหนูซู เงิน5 ล้านนี้สำหรับกลุ่มซูแล้ว เป็นแค่เศษเงินเท่านั้น แต่สำหรับหลินจือหวาน ถ้าเธออยากจะเอาหินพวกนี้กลับไป มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน ช่างเป็นพวกแทงเงินฟุ่มเฟือยจริงๆอาศัยมรดกจากตระกูลที่ของฉันถึงได้ทำตัวบ้าบินขนาดนี้ ใจเย็นๆก่อนพี่ชายคนที่7รอดูกันไปก่อนเถอะ หลินจือหวาน ฉันใช้เงินซื้อกองสมบัติล้ำค่า ส่วนเธอใช้เงิน10 ล้าน ไปกับกองขยะ ฉันไม่คิดเลยว่าแขก VIP จะมาประมูลหิน5 ก้อนสุดท้ายนี้ มาขอบคุณคุณผู้หญิงท่านนี้กันเถอะ แล้วให้เธอเปิดหินให้ดูเดี๋ยวนี้เลย คอยดูให้ดีเถอะพี่ชาย ฉันไม่ต้องการฉันจะจัดการเอง หลินจือหวาน ดูเหมือนเธอตั้งใจ จะทำให้ตัวเองขายหน้าต่อหน้าสาธารณชนสินะ แม่หนูฉันอยากจะเป็นลูกศิษย์ของเธอ ปรมาจารย์ตรง ท่านฟื้นแล้ว ท่านมาได้จังหวะพอดีเลย นางเด็กนี่มันไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เพิ่งจะซื้อขยะกองโตมา รออีกเดี๋ยวเถอะ แล้วรอดูละครฉากใหญ่กัน อย่าพูดอะไรเลย ฉันคิดว่าฉันสัมผัสได้ถึงออร่าของยกเกรดจักรพรรดิ อะไรนะ ยกเกตจักรพรรดิ ความรู้สึกนี้ฉันเคยรู้สึกแค่ครั้งเดียวเมื่อ20 ปีก่อนที่งานประชุมยกนั่นคืองานประชุมที่เปิดตัวราชาแห่งยกของโลก ดูให้ดีๆนะ ยกม่วงเกตจักรพรรดิ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันเคยได้ยินมาเท่านั้นว่ามียกมงคุณภาพระดับนี้อยู่ The film เพื่อน was ตัวนายของฉัน translated ต้องเป็นลูกศิษ and ย์เธอให้ได้ narrated by M Media. และอุทิศตนเพื่อเรียนรู้วิธีแห่งยก ปรมาจารย์แบบนั้นไม่ได้หรอกครับ ไม่จำเป็นต้องรับลูกศิษย์หรอก ดูหยกเนื้อแก้วเกรดจักรพรรดินี่สิ สามารถนำไปทำเป็นกำไลหรือสร้อยคอได้ตามต้องการ มูลค่าของมันน่าประเมินไม่ได้เลย ใช่ จือหวาน ปรมาจารย์หยกอันดับ1แห่งไหเฉิง รับเธอเป็นศิษย์จริงๆหรือ หลินจือหวาน เธอเปิดเจอไปแล้ว1 ก้อน
หยกม่วงเนื้อแก้วเกตจักรพรรดิเธอคิดจอลิงลิงเหรอว่าจะเจอชิ้นที่สอง หยกสีเขียวสดระดับท็อปนี้ มันใสกระจ่าง และเป็นประการงดงาม ชิ้นนี้ต้องทำราคาได้สูงมากแน่ เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้ ฉันตรวจสอบหินล็อตนี้มาหมดแล้ว จะมีหยกประเมินค่าไม่ได้อยู่ในนี้ได้ยังไง หลินจือหวาน เธอเล่นตุกติกอะไร บางทีคุณอาจจะแค่สายตาสั้นไปหน่อยนะคุณหนูซู คอยดูเถอะ เตรียมตัวส่งอบหุ้นของกลุ่มซูมาได้เลย ยกในแก้วเกรดจักรพรรดิสีเขียวสดระดับท็อปทุกชิ้นมีค่ามหาศาลชุดนี้มีมูลค่ามากกว่า10 ล้าน มันมีค่ามากกว่านั้นเป็น100 เท่า 100 เท่า มันมีค่ามากกว่านั้นเป็น100 เท่าอีก คุณหนูซู ถึงเวลาที่คุณต้องทำตามคำเดิมพันแล้ว ฉันไม่ยอมรับหรอก ฉันจะซื้อต่อ ฉันจะจ่าย10 ล้านซื้อทั้งหมดนั่นเอง เกรงว่าจะทำไม่ได้ค่ะ คุณสู่ ฉันเพิ่งได้รับแจ้งจากผู้จัดงาน หินดิบล็อตสุดท้ายนี้ ราคาประมูลเริ่มต้นคือ20 ล้าน20 ล้านก็20 ล้าน ใครกล้ามาประมูลแข่งกับฉัน หลินจือหวาน ฉันตั้งใจจะเอาล็อตนี้ สิ่งที่ฉันเปิดได้จะต้องดีกว่าของเธอแน่นอน คุณนี่ใจปั้มเรื่องเงินจริงๆเลยนะคุณหนูซู งั้นฉันก็คงต้องยกให้คุณตามระเบียบ ใครก็ได้มานี่สิ เปิดมันออก เปิดให้หมดเลย คุณซูคะเราควรทำตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ก่อนดีไหมคะ คุณหนูโซ คุณสู่ คุณหนูโซ พี่ชายคะนี่คือยาต้มสมุนไพรที่ฉันเตรียมไว้ให้พี่โดยเฉพาะเลยค่ะ ดื่มให้หมดนะคะ พี่ชายขยามันขมหน่อยนะคะ ค่อยๆดื่มนะคะ ๆ ที่มันหวานเพราะจือหวานเป็นคนชงให้ไงล่ะ ขอบคุณนะจือหวาน พี่ชายคะ ฉันไม่อยากเป็นพี่ชายของเธอแล้ว ฉันอยากเป็นคนรักของเธอผู้เจียมเหมยคนสาวของพวกผู้คุย พี่ชาย นี่ใคร ไม่ต้องพูดหรอกฉันรู้อยู่แล้ว นี่คงเป็น ยายคนช่างฟันชื่อดัง ลูกสาวพนักงานเสิร์ฟคนนั้นสินะ ครั้งนี้ฉันมาที่นี่ เพื่อจะพาเธอไปคับจิงหาวเพื่อคุยเรื่องงาน ฉันจะมีธุระอะไรกับคุณได้ พี่ชาย ฉันไม่ได้มาที่นี่แค่เพื่อมารับเธอเท่านั้นนะ ไม่สงสัยเหรอ ว่าทำไมกรรมการอาวุโสพวกนั้น ถึงจัดประชุมนี้ขึ้นมา ฉันได้ยินมาว่า เธอจดทะเบียนบริษัทชื่อ จือหวานคอสเมติก นั่นเป็นบริษัทที่ฉันกับจือหวานร่วมกันก่อตั้ง และยังใช้สูตรของจือหวานอีกด้วย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ แล้วเรื่องผลกำไรล่ะ ไม่ควรจะถูกจัดสรรตามสัดส่วนหุ้นของเราเหรอ พวกคุณเองไม่ใช่เหรอที่อยากจะตัดแผนกเครื่องสำอางทิ้งไปในตอนนั้น ตอนนี้พอฉันทำกำไรได้ พวกคุณก็อยากจะเข้ามาฉกฉวยเอาไปฟรีๆใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องแบ่งหรอก อย่างไรก็ตาม ฉันเกรงว่าตำแหน่ง CEO ของเธอ คงจะรักษาไว้ได้อีกไม่นาน เว้นแต่ว่า เธอจะเต็มใจแต่งงานเข้ามาในครอบครัวเรา ได้ นางผู้หญิงหน้าไม่อาย กล้าดียังไง
เธอก็เป็นแค่ ลูกบุญธรรมของตระกูลหูเหลาเท่านั้น คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของแล้วเหรอ ส่วนเธอยายคนช่างฝัน ฉันจะเตะเธอออกไปไม่ช้าก็เร็ว ใครให้สิทธิ์เธอมาเป็นตัวแทนตระกูลหัวใครให้สิทธิ์เธอมาเป็นตัวแทนคุณพ่อของฉัน กล้าดียังไงมาตบฉัน คอยดูเถอะ ฉันจะไล่เธอออกจากกลุ่มให้ได้ในเร็ววันนี้ เธอต่อสู้เก่งจริง เชียร์ไหมคุยกับพี่สายของเธอเป็นยังไงบ้าง ดูเอาเองเถอะ นั่นคือสิ่งที่พี่ชายที่รักของฉัน กับลูกสาวพนักงานเสิร์ฟทำกับฉัน ลูกสาวของพนักงานเสิร์ฟคนนั้นกล้าดียังไงที่มากับเธอช่างบลัดนะอิสเวียนเธอมาใส่นะนี่ใครกัน ฉันคือคนที่พวกคุณเรียกกันว่า ลูกสาวพนักงานเสิร์ฟลินจือหวานทายาทกลุ่มซิงเหยาไงล่ะ เธอมีดีอะไรนักหนาเราเคยเจอกันมาก่อนฉันจำเธอได้ ในเมื่อเราได้พบกันแล้ว พวกคุณก็ควรจะรู้ไว้นะ ว่าฉันเป็นฝ่ายชนะในการเดิมพันครั้งล่าสุด พวกคุณทั้ง4 คนควรจะลาออกไปด้วยความอับอายได้แล้ว เธอ หลักฐานขาวดำระบุไว้ชัดเจนในสัญญาพวกคุณปฏิเสธไม่ได้หรอก สรุปแล้วก็แค่เด็กโนวันสินปากยังไม่สิ้นกินน้ำนมที่ยังไม่สิ้นกินน้ำนมฉันได้ยินมาว่าแบรนด์เครื่องสำอางใหม่ของอิสเวียนมีหุ้นของเธอรวมอยู่ด้วยสินะอิสเวียนฉันต้องการให้เธออธิบายเรื่องนี้ให้ฉันฟัง ๆ ทำไมฉัน Film ต้องอ was ธิบาย translated and narrated by เรื่อง M แบรนด์ของฉัน Media. ให้คุณฟังด้วย ในฐานะ CEO ของทุนสิงห์ยาวถึงกับคิดจะกัดมือคนที่ปอนข้าวปอนน้ำให้แบบนี้เลยเหรอ ไร้สาระ ทำไมทรัพย์สินของฉัน ถึงต้องตกเป็นของคุณ พอได้แล้วทุกคนอย่าทะเลาะกันเลย หลินจือหวาน กล้าเดิมพันเกมบิลเลียดกับฉันไหม ถ้าฉันชนะ บริษัทเครื่องสำอางจะต้องเปลี่ยนชื่อและมาอยู่ภายใต้กรรมสิทธิ์ของฉัน ว่าไงล่ะ จือหวาน ได้ฉันรับคำท้านั้น ผู้หญิงคนนี้ฉันดูไม่ออกเลยว่าเธอใส่เสื้อจริงๆหรือแท็กแรงโง่เธอคงยังไม่รู้สินะคุณดูที่ไม่คือแชมเปญเลียเขามาให้ฉันหาสมัยสอนเท่านี้นะ นั่นก็คงต้องรอดูกันต่อไป ยินดีด้วยครับโพดคุณได้ลองเล่นบิลเลียดเป็นครั้งแรก คุณได้รับมือขวาทองคำ วิเศษมากมันคือสิ่งที่ฉันต้องการพอดีเลย หลินจือหวาน ฉันนึกว่าเธอจะไม่กล้ารับคำท้าเสียอีก ไม่นึกเลยว่าเธอจะโผล่มาที่นี่เพื่อหาที่ตาย ในเมื่อเป็นแบบนั้น ฉันก็จะสั่งสอนให้เธอจำใส่ใจไว้ เหรียญนี้ ถ้าออกหัวเธอเป็นคนเปิด ถ้าออกก้อยฉันจะเป็นคนเปิด ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ เป็นไปได้ยังไง นั่นมันคอมโบสามลูกในไม้เดียวนั่นมันทำให้ใจของแชมป์โลกเลยนะที่ใช้กันเฉพาะในการแข่งระดับนานาชาติเท่านั้นแค่ฟุกรอบหน้าฉันบอกแล้วว่ามันแค่ฟุกมาเธอดื่มกันต่อดีกว่า ขอบใจมาก คราวนี้ตาพวกคุณต้องพังพินาศบ้างแล้ว ได้งั้นฉันจะให้ดูว่าผู้หญิงคนนี้มีดีแค่ไหน เอาล่ะคุกเข่าลงแล้วขอโทษคุณอยู่ที่เอเมซ่าพวกเราอาจจะพิจารณาแบ่งหุ้นให้เธอและ CEO หุ้ยไว้บ้าน ไม่ต้องลำบากหรอก บางคนคิดว่าจะมาแข่งกับคุณหนูเจียไม่ได้ คุณหนูเจียไหมครับ ถ้าเธอแพ้ให้เธอมาอยู่เป็นเพื่อนผมคืนนี้เป็นไง ตามที่ต้องการเลย
หลินจือหวาน รู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้เห็นปาฏิหาริย์ ฉันว่าเดิมพันมันต่ำเกินไป เรามาเพิ่มเดิมพันกันเถอะ จะเพิ่มเดิมพันไหม บอกมาสิทุกคน ฉันควรเพิ่มเดิมพันดีไหม ไม่ว่าใจเด็กนี้จะเดิมพันสูงแค่ไหน วันนี้เธอก็หนีไม่พ้นความพ่ายแพ้อยู่ดี นั่นก็มีความเป็นไปได้ แต่ฉันเกรงว่า เธอคงไม่มีอะไร ที่พวกเราจะสนใจหรอก บอกฉันมาสิ พวกคุณทุกคนไม่ได้กำลังโลภ เพราะฉันเป็นทายาทกลุ่มซิงเหยาอยู่หรอกเหรอ ฉันยังมีหุ้น 60% ของกลุ่มบริษัทซูอยู่ในมือด้วย ดังนั้นวันนี้ฉันจะวางเดิมพันทั้งหมดนี้ลงบนโต๊ะ ฉันจะเดิมพันกับหุ้นของฮั่วฟูกุยในกลุ่มซิงเหยา จือหวาน เจ้าสิ่งเหยาคนนั้น ถึงกับยอมทิ้งประวัติศาสตร์ของเราแล้วยกกลุ่มบริษัทให้เธอเนี่ยนะ อย่ามาโทษว่าฉันใจร้ายในวันนี้เลย กลุ่มบริษัทจะถูกส่งต่อมาให้ฉัน และลูกสาวของฉันก็จะเข้ามารับช่วงต่อ เจียเมย พ่อครับ แสดงให้พวกเขาเห็นสว่าเธอมีดีอะไร เราจะเข้าควบคุมกลุ่มสินเหยาโดยสมบูรณ์ จากนี้ไปกลุ่มสินเหยาจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทหุ้ย ผมจัดการได้ The film was ไม่ต้องห่วงนะพี่ชาย translated and ฉันไม่มีทาง narrated แพ้หรอก by M Media. ลูกแทงหลงหลงจะจริงสมกับเป็นคุณอุที่แม่จริงๆเทคนิคยอดเยี่ยมจริงๆนั่นเป็นลูกแทงที่ยากมาดูกันว่าเด็กคนเธอฝันนี้จะทำยังไงให้ลม หลินจือหวาน ถ้าหัวอีเซเวียนเต็มใจจะแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับฉัน การพนันก่อนหน้านี้ของเราถือเป็นโมฆะไปซะ การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต มันต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่ชายฉันเอง การที่คนอื่นจะเข้ามาแทรกแซง ก็เท่ากับเป็นการทำลายชีวิตของเขา โดยเฉพาะคนอย่างคุณคางคกที่พยายามจะกินเนื้อหงส์ แก ตาฉันแล้วนะ ๆดูท่าทางของเด็กคนนั้นสิไม่มีทางที่เธอจะแทงหรอกเทคนิคนี้เป็นท่าที่แซมโลกใช้กันเลยนะเธอแทงลงจริงๆด้วยเป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นไปได้ยังไง ลูกแทงแบบนั้น แม้แต่ฉันยังทำไม่ได้เลย เธอทำได้ยังไง อะไรที่เป็นไปไม่ได้กัน คอยดูให้ดีเถอะ ฉันมาที่สนามบินเลือดแห่งนี้หลายปีแล้วตั้งแต่ที่นี่เปิดครั้งแรก ฉันไม่เคยเจอใครที่มีฝีมือสูงส่งขนาดนี้มาก่อนเลย ต่อให้เป็นแชมป์โลก ก็ไม่มีทางยิงได้แม่นขนาดนั้น หุ้นของฉันกลุ่มสิงเหยาของฉัน แก พ่อครับ พ่อครับ ฉัน วันนี้เธอทำให้ฉันผิดหวังจริง ข้อ ๆ CEO หุ้ย คุณหนูว่าท่านผู้อาวุโสทั้งหลาย เรามาทำตามข้อตกลงของการเดิมพันกันดีไหมคะ แกโกง การพนันนี้ไม่นับ โกงเหรอ ฉันโกงตรงไหน นั่นมันโกงกันชัดโดดนางสารเลว อย่าแม้แต่จะคิดหาประโยชน์จากตระกูลหัว แกโกง CEO หุ้ยโกรธจากเรื่องที่แกโกงจนไปลงไปแล้ว นั่นสิ แกลูกสาวของพนักงานเสิร์ฟจะทำอะไรพวกเราได้ ดูเหมือนว่าวันนี้ พวกคุณตัดสินใจที่จะเบี้ยวหนี้สินกันสินะ แล้วถ้าพวกเราทำแล้วแกจะทำไมแมนโดในโลกนี้ความแข็งแกร่งต่างหากที่พูดแทนทุกอย่าง ความแข็งแกร่งเหรอ
รั้งหนึ่งฉันอาจจะไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้ในเมื่อพวกคุณได้มอบหุ้นทั้งหมดของกลุ่มซิงเหยาให้ฉันแล้ว พวกคุณก็ต้องทำตามสัญญาอย่างว่าง่าย ไม่อย่างนั้นก็อย่าหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่ นางบ้านนอก เธอมีพลังแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ยอมรับหรอก คุณนูเจียมรี จือหวาน ฉันรักเธอนะ พี่ชาย ยังเรียกฉันว่าพี่ชายอยู่อีกเหรอ ไม่คิดจะเปลี่ยนวิธีเรียกฉันบ้างหรือไง เธอพูดว่าอะไรนะ มีอะไรเหรือจือหวาน ซูเชียนหนานจ้างคนไปลักพาตัวพี่ชายของฉัน ไปกันเถอะ หลินจือหวานเธอมาจอริงลิงด้วยสินะ ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าเธอทิ้งพี่น้องของเธอไม่ได้ แต่วันนี้ ไม่ใช่เธอที่จะเป็นคนพาพวกเขาไป ก่อนที่คุณพ่อจะจากไปท่านได้ฝากฝังให้ฉัน ดูแลพี่ชายของฉันให้ดี วันนี้ฉันจะพาพวกเขากลับไปให้ได้ ฉันรู้ว่าวิทยายุทธของเธอไม่เลว อย่างไรก็ตาม ปรมาจารย์ด้านวิทยายุทธ ฉันอยากรู้ว่าเธอจะเอาชนะได้จอริงลิงหรือเปล่า แกกับอีเสวียน The film was ทำให้กลุ่ม translated ซู and ต้องเสียหุ้น narrated ไป by ถึง M Media. 60%พ่อฉันถูกบีบให้ลงจากตำแหน่ง แผนการทั้งหมดของฉันพังไม่เป็นท่า วันนี้ฉันจะเด็ดหัวพวกแกทั้งคู่ แล้วฉันจะหนีไปต่างประเทศ จือหวาน การได้พบเธอในชาตินี้ ก็เพียงพอแล้ว พี่ชาย ในเมื่อพวกแกสองคนรักกันนัก ทำไมฉันไม่ส่งเคราะห์ให้ล่ะ ส่งพวกแกไปตายพร้อมๆกันซะเลย ซูเชียนหนาน ถ้าแกยอมมอบพี่น้องของแกมาตอนนี้ และคู่เขาจบชีวิตตัวเองซะดีๆฉันอาจจะพิจารณาไว้ชีวิตพวกเขาก็ได้ อย่าได้ฝันไปเลย หลินจือหวาน แกขัดขวางการแต่งงานของฉันกับตระกูลหัว นั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดที่แกเคยทำมา แกควรจะเจียมตัว ให้อยู่ในที่ของแก ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่ควร เป็นไปได้ยังไงที่แก จะเป็นปรมาจารย์ด้วยเหมือนกัน เอาล่ะให้ฉันได้แสดงให้คุณเห็น พลังที่แท้จริงของฉัน ฉันผิดไปแล้ว ไว้ชีวิตฉันด้วย ฉันขอร้องล่ะ ไว้ชีวิตฉันด้วย พี่ชาย อีเซวีน พี่ชาย ชื่อวันยินดีด้วยที่ผ่านการทดสอบทุกอย่าง ตอนนี้เธอและที่อีเซรินก็ได้อยู่ด้วยกันเสียทีพี่ขออวยพรให้ทั้งคู่ด้วยนะ จือหวาน แต่งงานกับฉันนะ ฉันจะ